สวัสดีครับ ผมมิสเตอร์เอ็มจาก Gist4Dev วันนี้ผมจะมาพูดเรื่องของการคำนวณค่า NDVI บนตัว Google Earth Engine กันนะครับ แล้ว NDVI ที่ว่าเนี่ยมันคืออะไรล่ะ NDVI ที่ว่าเนี่ยย่อมาจาก Normalized Difference Vegetation Index คือค่าที่บ่งบอกถึงสัดส่วนของพืชพันธุ์นะครับโดยคำนวณโดยใช้แบนด์ Near Infrared แล้วก็แบนด์เลดนะครับมาช่วยในการคำนวณนะครับพูดถึงวิธีการคำนวณแล้วเนี่ยเราจะคำนวณ NDVI ได้ยังไงล่ะ NDVI นะครับมีสูตรว่า NDVI เท่ากับ Near ลบ Rate หารด้วย Near บวก Rate นะครับโดยที่ Near เนี่ยคือ Near Infrared Band แล้วก็ Rate ก็คือ Rate Band นะครับถ้าเทียบกับตัวดาวเทียม Landsat 8 แล้วเนี่ยแบนด์เลสนะครับแบนด์เลสเนี่ยก็จะคือแบนด์ที่4นะครับส่วนแบนด์เนียร์อินฟราเรดเนี่ยครับก็คือแบนด์ที่5นะครับคราวนี้เราจะมาดูกันนะครับว่าเราจะสามารถคำนวณNDVI เนี่ยบน Earth Engine เนี่ยได้ยังไงครับในการทำโจทย์นี้นะครับผมเลือกใช้ดาวเทียม Landsat 8 อย่างที่ได้อธิบายไปแล้วว่าดาวเทียม Landsat 8 เนี่ยใช้แบนด์4กับแบนด์5นะครับก็คือแบนด์เลดกับแบนด์เนียร์อินฟราเรดนะครับก่อนอื่นนะครับผมก็เลือกโหลดภาพในปี 2018 นะครับทั้งปีเลือกแบนด์4กับแบนด์5เลือกภาพที่มีปริมาณเมฆน้อยกว่า 20% แล้วก็กำหนดบานารีให้อยู่ในประเทศไทยนะครับจากนั้นนะครับถ้าจุดไหนมีภาพซ้ำกันมากกว่า1ภาพนะครับผมให้คำนวณโดยใช้มีเดียนนะครับแล้วก็ชุดถัดมานะครับผมใช้ normal difference นะครับก็คือใส่แบนด์4กับแบนด์5เข้าไปมันจะคำนวณตามสูตรของ NDVI มาให้นะครับบรรทัดต่อไปในสคริปต์นะครับก็คือการเซตแบบเซนเตอร์นะครับก็คือเซตเซนเตอร์ที่longitudeที่100 latitude 43นะครับซูมใน level 5นะครับแล้วก็บรรทัดสุดท้ายนะครับเป็นการแสดงค่าบนแผนที่นะครับก็คือเอาแบนด์ NDVI เนี่ยมาแสดงเลือกส่วนการแสดงผลเป็นมินเท่ากับ-1นะครับแม็กเท่ากับ1เพราะว่าค่า NDVI เนี่ยมีค่าตั้งแต่-1ถึง1นะครับแล้วจากนั้นนะครับก็เป็นการตั้งชื่อเลเยอร์นะครับชื่อว่า NDVI นะครับคราวนี้ผมแถมให้อีกนิดนึงนะครับเมื่อกี้การทำ NDVI เฉยๆเนี่ยมันไม่ค่อยได้อะไรเท่าไหร่นะครับดูบรรทัดที่ผมไฮไลท์ไว้นะครับบรรทัดที่ผมไฮไลท์นะครับคือการแบ่งข้อมูลออกเป็น2คลาสนะครับคลาสแรกคือไม่ใช่ป่าคลาสที่2คือข้อมูลที่เป็นป่านะครับโดยข้อมูลที่เป็นป่านะครับดูได้จากค่า NDVI ที่อยู่ในระหว่างช่วง 0.6 ถึง 0.9 นะครับอันนี้เป็นไปตามโมเดลของดาวเทียม Landsat 8 นะครับโดยตอนแรกเนี่ยเห็นไหมครับเมื่อกี้มันจะเป็นสีดำๆกับสีขาวนะครับคราวนี้ผมใส่สีเข้าไปนะครับดูที่ผมไฮไลท์คำว่า palette ไว้ฮะใส่สีเข้าไปนะครับคลาสแรกให้เป็นสีขาวนะครับคลาสที่2เนี่ยให้เป็นสีเขียวนะครับมันจะได้ดูแยกกันง่ายขึ้นระหว่างข้อมูลที่ไม่ใช่ป่ากับข้อมูลที่เป็นป่านะครับก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับคลิปในการสอนคำนวณบน Google Earth Engine นะครับสำหรับคลิปนี้ก็เป็นการคำนวณ NDVI ก็คือการคำนวณง่ายๆให้ดูแล้วกันนะครับจริงๆเนี่ยมันสามารถคำนวณในอัลกอริทึมที่ซับซ้อนกว่านี้ได้ทั้งนี้ขึ้นอยู่กับตัวผู้เขียนอัลกอริทึมเองครับว่าจะคิดอัลกอริทึมออกมาได้ดีแค่ไหนนะครับผมมิสเตอร์เอ็มจาก Gist4Dev ขอลาทุกคนไปก่อนนะครับสวัสดีครับ